เอาครับเห็นไหมไม่แน่นนะเฮ้ยมันยังไม่ได้ออกเอาเลยครับอ้าวรอกุญแจผิดรุ่นเอ้าแล้วอะไรใช่ไหมครับแล้ว15แล้ว17ทำไมนี่มันเยอะอ่ะจะ20แล้วอ่ะนี่จะ20แล้วอ่ะ20แล้วอ่ะระบายไม่ได้ปิดทุกคนเร็วมันไม่ระบายความร้อนก็เลยขึ้นกินขึ้นไป20เลย20กว่าบาทอันนี้ลงก็เหลือ15นิดนี่เทสปัญหาเนี่ยนี่เทสปัญหาแล้วผมจบปัญหาเราไว้งั้นแหละอันนี้ก็เหมือนกับไข่ตัวนั้นตันไหมถ้าไม่ขึ้นเนี้ยเขาบอกว่ามันตันใช่ไหม